พัชรพลลือชัย You can call me โชกุน My name is Akramin Samhit. My name is Fadel. My name is ธนวิทย์พลสังสี You can call me Indy My name is Kun Pam. You can call me online. My name is อัครพลภากิจ My nickname น้ำเพชรวันนี้เราจะมาทำส้มตำอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมปลาร้ามะนาวพริกน้ำปลามะเขือเทศปูน้ำตาลปี๊บกระเทียมครกไม้มีดเขียงขนมเส้น ขนมจีนลูกขนมจีนขนมจีน จีนหัวหอมมะละกอช้อนส้อมจานปลาร้าบอสเมนฟิชซอสมะนาวเลมอนพริกชิลลี่มะเขือเทศทอมเมโตสปูแครบครกมอสซานี่อะไรเขียงช้อปปิ้งบอยขนมจีนไรซ์นูโดลหัวหอมข้าวเหนียวมะละกอปาปายากระเทียมก้อยน้ำตาลปี๊บชูการ์วิธีททำเลย ำ Burn garlic and chilies Put the garlic and chilies into a mortar and burn until crunch อันนี้คือเอามาเพื่อทำจริงหรือว่าเอามาแนะนำเฉย เอามาเพื่อทำจริง ๆอันนี้ลูกประหลาดนะครับเอาไปก่อน น้ำเพชรเอาไว้มันต้อง เดี๋ยว มันต้องเด็ดกระเทียมด้วยตำกระเทียมและพริก เอ ใส่ อก ระเทียม เดี๋ยวใจเย็น แกะก่อนแกะก่อนหมายถึงดึงหัวกระเทียมออกมาเลยสิไม่ต้องเอาเลยปอกเปลือก ปิดพัดลมกับลูกปลาข้างหลังอ่ะนู่น turn off the fan please เอาที่เหลือก็เตรียมเลยค่ะยังไงต่อระหว่างที่โชกุนพูดทุกคนก็ช่วยกันเลยลูก ฟาเดลและพริกลงในเอามา โอ้ยดูสคริปต์เอาไปเล่นกัน กระเทียมและพริกพริกเอาชิลลิง ทั้งหมดล้างแล้วยังถามก่อน ล้าง ล้างเมื่อไหร่ ล้างที่บ้าน ขอบคุณ ว่าหรือเปล่าล้างที่บ้านเมื่อก่อนจะถึงข้ามหก เนี่ยคือคำถามที่อยู่ในใจครู เดี๋ยวอินดี้ตายเด้อตึงเม็ดขนาด ทานก่อน ไม่ปอกเปลือกแล้วลูก โอ้ย นี่เลยวะ เอาเพื่อน เซเว่น เออ แค่นี้แหละเราไม่กิน โอ้มีดระวังมีดครับ เรามาเด็ดเอามาสิและตำจนละเอียด อ่ะ เดี๋ยวเอาเปลือกเธอตามแล้วก็เปลือกกระเทียมมันจะออกใครเอาพริกมาใส่เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าเปลือกนะเอาเปลือกออกเนี่ยใครจะกินเรากินแต่ข้างในมันตรงเนื้อมันจ้ะเอาแกะเนี่ยแค่นี้มันก็หลุดออกมาแล้วเนี่ยคุณก็แกะออกเนี่ย นี่ครับ ทีหลังเอาแบบกึ่งสำเร็จรูปมานะที่แบบสามารถตำได้เลยนะแกะเพชรกันเลย แล้วยังไงต่อละอันนี้แล้วก็ทำยังไงเนี่ยต้องเด็ดทิ้งไว้ก่อนไหมต้องยังไง ฟาเดลพูดเลยปลาร้าเสร็จ ชูพูดมาเลยลูกพูดมา Add the powder, sugar, milk, juice, and fish sauce. Stop. โมลกะก็เลขโมลกะมาเวของการเด็ดผักเตรียมของเลยส่วนประกอบอื่นเอาเตรียมเอาไงต่อประเดี๋ยวข้อไหนแล้วลูก Entails the sugar, this sauce. ปรุงรสใส่น้ำตาลปี๊บ
เดี๋ยวก่อน มันต้องเอาพริกเอากระเทียมอะไรลงก่อน คุณได้ศึกษาอะไรมาก่อนไหมเนี่ย คุณมาหวังที่ครูไม่เป็นเลยนะเอามาผู้ช่วยเชิญนะ ใส่กระเทียมแล้วครู ฮะ ใส่แล้วตำลงไปแล้วก็ ยังไงต่อครับ and then ใส่น้ำตาลแล้วจะไปใส่น้ำตาลปี๊บต่อครับ เอาออกมาเลย เอาตามสูตรคุณเลยนะ คุณเตรียมมายังไงอะ น้ำตาลปี๊บนี่ก็มีนะ นั่นน่ะเอาอันนั้นน่ะ ใส่หมดเลยใส่ ช้อนมีไหนแล้วลูก ช้อนอ่ะ ค่อยๆ เอาช้อนใส่แล้วก็ตักออกมา ใส่ทีละน้อยๆก่อน ผู้ช่วยท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะช่วยเพื่อนนะคะ เชิญตอนนี้เลยค่ะไปชุกเชิญค่ะไป เอาสองคนพอ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคุณเป็นไม้ต่อไป กะเอาบักกล้วยตีดมาตึง เกณฑ์นี่ก็ตึงมีความให้หน่อยแล้ว อันนี้มาโชว์นะลูกเนาะโอเค นี่คือปาปายานะคะ เอาเห็นใส่พอแล้วนะเพชรเอาหวานไปแล้วหวานเกินร้อยแล้วเดี๋ยวหั่นไปเลยตำต่อใส่น้ำเพชร เบาๆไม่ต้องแรงมาก มือปิดอย่างเงี้ย บัง อ่ะแล้วต่อไปปลาเดียว น้ำมะนาว นำมะนาว